You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ในเอพิโซดนี้ครับผมจะนำตำราซึ่งเป็นมรดกของโลกมาทำอีกครั้งหนึ่งตำราพิชัยสงครามในช่วงก่อนหน้านี้ผมเองก็ได้ทำทั้งปรัชญาและก็ความรู้แก่นหลักในการทำศึกในชีวิตหลายท่านอาจจะสงสัยว่าถ้าเราต้องการจะเอาตำราพิชัยสงครามมาปรับใช้กับความสำเร็จในชีวิตเราจะทำได้หรือไม่ย่อมได้ครับในเอพิโซดนี้เราจะมายกระดับความสำเร็จผ่านตำราพิชัยสงครามครับต้องบอกกันว่าในช่วงก่อนหน้านี้ผมเองก็ได้พูดถึงตำราพิชัยสงครามรวมไปถึงการถ่วงดุลอำนาจจะเป็นตำราศาสตร์มืดในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำไปในชีวิตของเรามันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบบางครั้งเราจะต้องเจออุปสรรคบางครั้งเราจะต้องเจออิทธิพลหรืออำนาจมืดเข้ามาครอบงำมันจึงเป็นเรื่องที่ดีครับถ้าเราจะมีความรู้เพื่อที่จะต่อกรกับอำนาจมืดเหล่านั้นซึ่งผมเองก็พูดถึงตำราพิชัยสงครามค่อนข้างบ่อยเจ้าของผลงานชิ้นนี้ครับท่านซุนวูครับตำรานี้ถูกเขียนขึ้นมาตั้งแต่ 2,500 ปีที่แล้วแต่ก็ยังถูกนำมาปรับใช้จนถึงทุกวันนี้ครับนี่คือความน่าสนใจของตำรานี้แก่นหลักของตำราพิชัยสงครามครับจะมีอยู่13บทในแต่ละบทก็จะเป็นเรื่องของทั้งการประเมินศึกการวางกลยุทธ์การดูเรื่องของจิตวิทยาหรือแม้แต่การดูภูมิประเทศแต่ไม่น่าเชื่อว่าพอหากเราได้เรียนรู้อย่างลึกซึ้งมันเอามาประยุกต์ได้หมดเลยครับผมจึงได้ถอดบทเรียนมาผมอาจจะบอกได้ว่าในเอพิโซดนี้กฎทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ท่านสามารถนำไปปรับใช้กับความสำเร็จในชีวิตได้ผมอาจจะบอกได้ว่าหากเราอ่านแบบผิวเผินเราอาจจะยังไม่เข้าใจเราอาจจะยังมองไม่เห็นภาพแต่ถ้าเราเริ่มอ่านบ่อยๆเริ่มอ่านซ้ำๆท่านจะเริ่มเห็นแพทเทิร์นบางอย่างท่านจะเริ่มเห็นแก่นหรือความลึกซึ้งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตำรานี้ครับมาดูกันว่าหากพูดถึงความสำเร็จผมจะเอาตำรานี้มาปรับใช้อย่างไรมาเริ่มกันที่ปรัชญาข้อที่1ครับ If you want to make a big challenge know yourself first then the enemy หากท่านอยากจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ท่านจงรู้จักตัวเองเป็นคนแรกและค่อยไปรู้จักกับศัตรูครับผมอาจจะบอกได้ว่านี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ท่านซุนวูจะกล่าวไว้มากที่สุดจงรู้จักตัวเองก่อนรู้เขารู้เรารบร้อยมิพ่ายใช่ไหมครับหากทุกท่านมีโอกาสได้ดูสามก๊กประโยคนี้ก็จะเป็นอีกประโยคนึงที่พูดบ่อยมากและเป็นประโยคที่คลาสสิกการรู้จักตัวเองรู้จักจุดแข็งจุดด้อยรู้จักความปรารถนารู้จักแพชชั่นของตัวเองการรู้จักตัวเองเหล่านี้สามารถหาได้จากการค้นหาภายในครับการรู้จักศัตรูอาจจะไม่ใช่เรื่องยากหากเทียบกับการพยายามทำความเข้าใจตัวเองหากทุกท่านลองมองไปรอบตัวหรือมองไปที่ตัวเองเราอาจจะรู้จักคนอื่นเราอาจจะรู้จักผู้อื่นมากกว่าตัวเราเองด้วยซ้ำเรารู้ว่าคนอื่นต้องการอะไรแต่เรากลับลืมไปว่าเรามีความปรารถนาอะไรนี่คือประเด็นที่สำคัญครับถ้าเราไม่รู้จักตัวเองถ้าเราไม่เคยกลับมามองจิตวิญญาณหรือความปรารถนาที่แท้จริงของตัวเองเลยความสำเร็จความยิ่งใหญ่ในชีวิตเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงครับหนึ่งในประโยคที่ผมชื่นชอบเลยก็คือคนที่รู้จักผู้อื่นคือคนเก่งคือคนฉลาดแต่คนที่รู้จักตัวเองคือคนมีสติปัญญาเมื่อใดก็ตามที่เราลงมือกระทำแล้วเรารู้จักตัวเองด้วยเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำไปทำไมเรามีวัตถุประสงค์อะไรเป้าหมายระยะยาวในชีวิตคืออะไรหากเรารู้สิ่งเหล่านี้หากเราตอบได้แล้วตอบได้ชัดนั่นแหละครับคือการที่ท่านรู้จักตัวเองผมจะส่งคำถามให้ทุกท่านลองถามกับตัวเองครับเป้าหมายในชีวิตของท่านคืออะไรหากให้เลือกค่านิยม3คำมาไว้ในชีวิตจะมีอะไรบ้างหลายท่านก็จะมีค่านิยมหรือปรัชญาการใช้ชีวิตแตกต่างกันไปลองเลือกค่านิยมที่ตอบสนองตัวตนที่แท้จริงของท่านมากที่สุดมา3คำครับแล้วลองใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับค่านิยมเหล่านั้นเมื่อนั้นแหละครับผมเชื่อว่าทุกท่านจะเข้าใจว่าการรู้จักตัวเองที่แท้จริงคืออะไรนี่คือกฎข้อที่1รู้จักตัวเองก่อนแล้วค่อยไปรู้จักศัตรูผู้อื่นหรือแม้แต่โลกใบนี้ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่2ครับ If you want to make a big challenge learn to laying plan หากท่านจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่จงมีแผนที่แจ่มชัดและยาวไกลมันคือการมีแผนระยะยาวนี่เองอาจจะเป็นการ begin with the end in mind ไม่ว่าท่านจะทำอะไรโดยเฉพาะสิ่งที่ยิ่งใหญ่ความสำเร็จในชีวิตต้องมีแผนต้องมีการรู้ว่าเหตุผลที่ทำกลยุทธ์ที่จะใช้คืออะไรหากเราทำอะไรก็ตามแล้วไม่มีแผนโอกาสที่มันจะล้มเหลวก็สูงมากขึ้น
และไม่มีใครอยากจะล้มเหลวครับถ้าหากเลือกได้ในชีวิตส่วนตัวครับแน่นอนผมอาจจะแนะนำว่าเราจะต้องตอบให้ได้ว่าตัวตนที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเรา the best version ของเราเขาจะมีหน้าตาแบบไหนเขาจะพูดแบบไหนมีบุคลิกอย่างไรกิจวัตรที่เขาใช้ในแต่ละวันเป็นแบบไหนอันนี้คือการคิดภาพตัวเองในอนาคตออกเปรียบเสมือนการมีแผนครับแต่หากให้ผมนำการวางแผนจากตำราพิชัยสงครามมาให้จะเริ่มมีความลึกซึ้งท่านซุนวูครับในบทแรกเรื่องของการประเมินศึกเขาได้บอกไว้ว่าหากให้เขาประเมินว่าทัพไหนจะชนะจะมีอยู่5องค์ประกอบที่เขาจะดูครับอย่างแรกก็คือ1ครับคุณธรรมในกองทัพ2ฟ้าดิน3ภูมิประเทศ4ผู้นำเหล่าทัพและ5ครับระเบียบวินัยในกองทัพครับท่านซุนวูจะดู5อย่างนี้เพื่อที่จะประเมินว่าทัพไหนจะเป็นฝ่ายชนะและถ้าหากทุกท่านมีโอกาสได้อ่านและทำความเข้าใจจริงๆส่วนนี้เอามาปรับใช้กับชีวิตได้หากให้ผมดูว่าคนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จในชีวิตหรือไม่ผมก็จะดู5อย่างเช่นกัน 1. คนคนนั้นมีคุณธรรมหรือไม่เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์หรือเปล่าซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นหรือไม่มีกิจวัตรเพื่อที่อยากจะประสบความสำเร็จหรือไม่การที่เราอยากจะประสบความสำเร็จเปรียบเสมือนการมีคุณธรรมในตัวเองครับเพราะเราอยากจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นนั่นคือเหตุผลที่เราถูกสร้างขึ้นมา 2. ฟ้าดินครับคนคนนั้นเคารพในธรรมชาติเคารพในโชคชะตาของตัวเองหรือไม่หากใครก็ตามที่บ่นด่าหรือโทษโชคชะตาของตัวเองย่อมไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ส่วนนี้ครับในภาษาอังกฤษเราจะเรียกกันว่า heaven ครับส่วนของฟ้าดินเปรียบเสมือนธรรมชาติหรือจักรวาลเลยเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เราจะเรียกว่าโชคชะตาก็ได้นี่คือองค์ประกอบที่2ครับ3คือภูมิประเทศสภาพแวดล้อมรอบตัวนั่นเองสภาพแวดล้อมรอบตัวของคนคนนั้นเป็นแบบไหนความสัมพันธ์ที่เขาอยู่หากเขาอยากจะทำธุรกิจแต่ระบบรอบตัวสภาพแวดล้อมของเขาไม่เอื้ออำนวยก็ยากที่คนคนนั้นจะประสบความสำเร็จหรือหากผมอยากจะเป็นคนที่เก่งอยากจะร่ำรวยแต่คนรอบตัวของผมมีแต่คนท็อกซิกใช้ชีวิตไปวันๆมันก็เป็นไปได้ยากที่ผมจะประสบความสำเร็จส่วนนี้ครับเราจะเรียกว่า Earth ครับหรือภูมิประเทศสิ่งแวดล้อมรอบตัวนั่นเอง 4. ผู้นำครับคนคนนั้นมีความเป็นผู้นำในชีวิตตัวเองหรือไม่ความเป็นผู้นำในที่นี้ครับหมายถึงการเป็นผู้นำทั้งตัวเองและผู้อื่น Commander of Life หรือ Self-aware Leader นั่นเองหากคนคนนั้นมีความเป็นผู้นำในตัวเองกล้าลงมือกระทำกล้าฟังสัญชาตญาณและลงมือทำตามความปรารถนาของตัวเองโอกาสแห่งความสำเร็จก็จะเพิ่มสูงขึ้นและสุดท้ายครับองค์ประกอบที่5ระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตของคนคนนั้นคนคนนั้นมีความปรารถนาและเขามีความสม่ำเสมอในการลงมือกระทำความปรารถนานั้นหรือไม่หากใครก็ตามมีความฝันเราทุกคนมีความฝันครับแต่จะมีคนส่วนน้อยที่ลงมือกระทำอย่างสม่ำเสมอผมจึงบอกอยู่เสมอว่าความสำเร็จอาจไม่จำเป็นต้องพึ่งพรสวรรค์เลยโชคชะตาอาจจะพึ่งส่วนหนึ่งแต่ระเบียบวินัยและความสม่ำเสมอคือกุญแจที่เป็นทุกอย่างครับนี่คือองค์ประกอบตัวที่5ฉะนั้นครับสำหรับกฎข้อนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามจงมีแผนที่แจ่มชัดและยาวไกลถ้าท่านมีเป้าหมายระยะยาวถ้าท่านมองเกมไกลกว่าคนอื่นคู่แข่งของท่านจะน้อยและท่านจะไม่เจอกับปัญหาตรงหน้าท่านจะไม่มองว่าปัญหาตรงหน้าเป็นอุปสรรคท่านจะมองว่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นคือบันไดที่จะทำให้เป้าหมายหรือวิชั่นในชีวิตเกิดขึ้นจริงจงมีแผนการครับสำหรับกฎข้อที่2ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่3 If you want to make a big challenge know the deception หากท่านอยากกระทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่จงเท่าทันการหลอกลวงทั้งจากผู้อื่นและจากตัวท่านเองครับในชีวิตของเราครับแน่นอนไม่มีทางที่เราจะไม่ถูกหลอกลวงเพราะบางครั้งเราก็หลอกตัวเองท่านซุนวูครับเขาได้บอกไว้ว่าเราต้องเท่าทันการหลอกลวงของผู้อื่นก่อนระวังคนที่เป็นมิตรระวังคนที่เป็นเพื่อนของท่านเพราะถ้าหากเราเชื่อใจทุกคนในชีวิตเราอาจจะถูกตลบหลังเสียเองสิ่งนี้คือสิ่งที่ท่านต้องระวังหากท่านจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่จงเป็นผู้นำคนอื่นและจงสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเขาแต่ในขณะเดียวกันก็จงรับรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นด้วยกับการกระทำหรือความปรารถนาของตัวท่านเองแต่ตัวท่านเท่านั้นที่จะออกจากกรอบหรือคำวิพากษ์วิจารณ์ของผู้อื่นได้เราทำให้คนทั้งโลกมารักเราไม่ได้ครับแต่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือจงเท่าทันการหลอกลวงจากตัวเองครับระวังความเพ้อฝันหรือระวังความเชื่อในแง่ลบของตัวเองบางครั้งเราเชื่อในสิ่งที่มันไม่เป็นความจริงผมจะยกตัวอย่างผมอาจจะเคยเป็นคนหนึ่งที่เจอประสบการณ์อันเลวร้ายในชีวิตแล้วผมก็เชื่อว่าผมเป็นคนที่ไม่มีพรสวรรค์ผมเป็นคนที่ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ผมไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยผมกำลังหลอกตัวเองและนี่คือการหลอกตัวเองที่อันตรายมากเพราะหากเรามองในชีวิตจริงคนประสบความสำเร็จหลายคนมาจากการเซลฟ์เมดครับเกิน 70% สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยตัวเองความจริงคือ
เราทุกคนมีอำนาจเหนือชีวิตครับเราทุกคนสามารถเขียนเรื่องราวในชีวิตตัวเองได้และเราไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาเขียนเลยอยู่ที่ว่าในตอนนั้นท่านเชื่ออะไรท่านเชื่อมั่นในตัวเองหรือไม่ต่อจากนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้ง1 ทศวรรษหรือ2 ทศวรรษท่านจะประสบความสำเร็จหรือไม่ท่านเชื่อมั่นในตัวเองขนาดไหนถ้าท่านเชื่อมั่นในตัวเองความเชื่อนั้นก็จะผลักให้ท่านไปเจอกับความสำเร็จจงเท่าทันการหลอกลวงจากผู้อื่นและจากตัวท่านเองครับและถ้าหากให้ผมนำบทเรียนจากตำราพิชัยสงครามมาพูดถึงเรื่องของการ deception หรือการหลอกลวงท่านซุนวูก็ได้กล่าวไว้ครับว่าหากเราอยากจะชนะศัตรูก็อย่าให้ผู้อื่นรับรู้ถึงความตั้งใจของเราโดยเฉพาะฝ่ายตรงข้ามหากเราอยากจะทำอะไรก็ให้ทำตรงกันข้ามเพราะศาสตร์ของความสำเร็จหรือการทำศึกหรือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตล้วนเป็นเรื่องของการวางเล่ห์เพทุบายก็จะต้องมีชั้นเชิงหากเราจริงใจกับทุกคนตลอดเวลาบางทีมันอาจจะมีผลเสียก็ได้แต่ถ้าเรารู้ว่าใครควรจะจริงใจและใครควรจะทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามท่านอาจจะสามารถควบคุมคนหรืออาจจะสามารถบริหารความสำเร็จของตัวเองได้นี่คือสิ่งหนึ่งที่จะต้องดูครับแน่นอนครับโลกของเราไม่ได้เป็นทั้งสีขาวหรือสีดำโลกของเราเป็นสีเทาและเราจะต้องมองให้ออกต่อไปจะเป็นกฎข้อที่ 4 If you make a big challenge don't prolong the warหากท่านจะทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่จงวางแผนให้รัดกุมและอย่าทำศึกให้ยืดเยื้อในข้อนี้จะคล้ายๆกับข้อที่2ครับแต่จะมีความลึกซึ้งการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตท่านซุนวูก็จะเปรียบกับการทำสงครามในชีวิตของเราก็จะเปรียบกับเรื่องของการประสบความสำเร็จต้องมีแผนให้รัดกุมก่อนครับอย่าทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้ยืดเยื้อยิ่งเรายืดเยื้อไปนานเราจะยิ่งสูญเสียทรัพยากรคนรอบตัวของเราก็จะยิ่งสูญเสียกำลังใจในตำราพิชัยสงครามครับก็บอกว่าในทุกๆครั้งที่แม่ทัพที่เชี่ยวชาญศึกจะไปทำสงครามเขาจะทำแป๊บเดียวครับเขาจะทำศึกไม่นานและเขาก็จะรีบจบศึกให้เร็วที่สุดเพราะแม่ทัพท่านนั้นเขารู้ว่าหากเขายืดเยื้อศึกให้นานมากขึ้นกองทัพของเขาจะเริ่มอ่อนแอกองทัพของเขามีโอกาสที่จะถูกโจมตีกับฝ่ายอื่นหรือถ้าหากไปโจมตีข้าศึกแล้วโจมตีไม่ได้เสียเวลาไปเยอะทรัพยากรก็จะเริ่มล่อยหลอภาษีทรัพยากรบ้านเมืองก็ถูกใช้ไปกับการทำสงครามซึ่งไม่ได้ส่งผลประโยชน์เพื่อที่จะพัฒนาบ้านเมืองเลยดังนั้นการทำศึกเปรียบเสมือนการทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่จะทำกิจการตามอำเภอใจไม่ได้โดยเด็ดขาดจะต้องมีแผนให้รัดกุมทุกท่านลองมองตรงนี้ครับหากเราเอามาเปรียบเทียบกับชีวิตสิ่งที่ยิ่งใหญ่ความสำเร็จในชีวิตล้วนต้องใช้ต้นทุนล้วนต้องใช้ทุนทรัพย์และเราจะต้องวางแผนให้รัดกุมเราจะ go with the flow ตลอดเวลาไม่ได้ครับเพราะเราอาจจะเสียทรัพยากรโดยเปล่าประโยชน์ผู้คนรอบตัวอาจจะเริ่มไม่เชื่อใจเราถ้าเราไม่มีแผนที่ชัดเจนมากพอผมจะยกตัวอย่างในเรื่องของการทำธุรกิจก็ยังได้ครับในช่วงที่ผมทำธุรกิจสิ่งหนึ่งที่สามารถถ่ายทอดวิชั่นหรือมิชชั่นของธุรกิจได้ดีที่สุดคือ business model ครับการวางแผนธุรกิจนั่นเอง business canvas ก็ได้หากธุรกิจใดก็ตามไม่มีแผนเลยว่าในระยะยาวระยะกลางเราจะไปไหนคนในธุรกิจครับหรือคนในบริษัทก็จะงงครับว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่มันก็จะกลายเป็นว่าทุกๆคนก็วุ่นอยู่กับงานอยู่ตรงหน้าโดยไม่รู้ว่าทำไปทำไมกำลังใจก็จะค่อยๆร่อยหรอทรัพยากรเงินทุนก็จะเริ่มหายไปผลประโยชน์ก็จะเริ่มถูกลดลงมาครับฉะนั้นการมีแผนให้รัดกุมเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้หากวันนี้อยากประสบความสำเร็จแต่ไม่มีแผนการไม่มีกลยุทธ์ความสำเร็จนั้นก็เป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงเลยนี่คือกฎข้อที่ 4หากท่านจะทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่จงวางแผนให้รัดกุมและอย่าทำศึกให้ยืดเยื้อต่อไปจะเป็นกฎข้อที่ 5ครับข้อนี้จะมีความลึกซึ้ง If you want to make a big challenge faith in the heavens and the earth หากท่านจะกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่จงศรัทธาในสวรรค์และฟ้าดินพูดได้ง่ายก็คือจงเชื่อมั่นในโชคชะตาและกฎธรรมชาตินั่นเองครับหากให้ผมนำบทเรียนจากตำรานี้ครับท่านซุนวูก็ได้กล่าวไว้ว่าในชีวิตของเราครับมีอะไรหลายอย่างมากที่ควบคุมไม่ได้เราอาจจะเรียกสิ่งนั้นว่าโชคชะตาโชคดีโชคร้ายก็ว่ากันไปแต่มันมีอะไรหลายอย่างมากเลยเกินที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราจึงเรียกสิ่งนั้นว่าฟ้าดินครับสำหรับตำรานี้ผมจะยกตัวอย่างในวรรณกรรมสามก๊กครับในตอนที่ท่านขงเบ้งต้องการที่จะกำจัดซูมาอี้ก็เดินเข้าไปในถ้ำตามกลอุบายของขงเบ้งครับขงเบ้งเกือบจะเอาชนะซูมาอี้ได้แล้วครับแต่หลังจากนั้นฟ้าดินไม่เป็นใจครับฝนตกลงมาไฟที่ก่อไว้ในถ้ำก็ถูกดับโดยฝนได้อย่างง่ายดายกลับกลายเป็นว่าขงเบ้งวางแผนมาดีมากแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะซูมาอี้ได้เพราะฟ้าดินไม่เป็นใจครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากตำราสามก๊กนะครับแน่นอนครับผมเห็นได้เลยว่าต่อให้เราจะมีแผนดีขนาดไหน
ความล้มเหลวอาจจะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยอยู่ที่ว่าเราจะเคารพความล้มเหลวนั้นหรือไม่บางทีโชคชะตาดูเหมือนจะเล่นตลกกับเราแต่จักรวาลไม่เคยแกล้งคุณครับโชคชะตาไม่เคยแกล้งคุณเลยจงเชื่อมั่นในสวรรค์และฟ้าดินทุกสิ่งที่เกิดขึ้นย่อมมีเหตุผลอยู่เสมอหากเลอร์เนอร์ยังจำหนังสือลัคกี้ได้ผมจะเอาบทเรียนของนักโต้คลื่นมาให้ครับนักโต้คลื่นท่านหนึ่งต่อให้เขาจะเก่งขนาดไหนแต่ถ้าไม่มีคลื่นให้โต้ก็โต้คลื่นไม่ได้แต่ถ้าไม่มีฝีมือเลยต่อให้คลื่นจะลูกใหญ่ขนาดไหนเขาก็โต้ไม่ได้เช่นกันบางครั้งโชคอาจเป็นสิ่งที่จำเป็นจงเชื่อมั่นว่าในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นโชคดีหรือโชคร้ายทุกอย่างล้วนมีเหตุผลทุกอย่างเกิดขึ้นมาเพื่อคุณครับอุปสรรคทุกอย่างในชีวิตไม่ได้เกิดกับคุณครับแต่เกิดเพื่อคุณครับเพราะถ้าหากทุกท่านมีโอกาสได้เขียนหนังสืออัตชีวประวัติของตัวเองส่วนที่น่าสนใจที่สุดจะเป็นส่วนที่ท่านเจอกับความล้มเหลวแล้วลุกขึ้นมาจากจุดๆนั้นได้จงเชื่อมั่นในสวรรค์และฟ้าดินครับสำหรับกฎข้อนี้ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่6 If you want to make a big challenge always learn หากท่านอยากกระทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่จงเป็นนักเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาหากความรู้เปรียบเสมือนป่าแห่งหนึ่งครับความรู้ที่เราคนหนึ่งมีก็ไม่ต่างจากใบไม้เพียงแค่1 กำมือซึ่งมันน้อยมากการเรียนรู้คือสิ่งที่จะต้องทำตลอดชีวิตมันเป็นหน้าที่ไม่ใช่ทางเลือกหากคนคนใดก็ตามหยุดที่จะเรียนรู้คนคนนั้นได้จากโลกนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับทุกๆครั้งที่เราเรียนรู้ตอนนี้ท่านก็กำลังทำอยู่เราจะรู้สึกว่าเราเติบโตมากขึ้นเรามีความพึงพอใจในชีวิตของตัวเองมากขึ้นมันก็อาจจะเป็นภาพสะท้อนว่าธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนล้วนเกิดมาเพื่อที่จะวิวัฒนาการอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางร่างกายความคิด mentality จิตวิญญาณเราเกิดมาเพื่อที่จะพัฒนาสิ่งเหล่านี้จงเป็นนักเรียนรู้ความรู้ที่ท่านมีในตอนนี้ผ่านไปถึงวันพรุ่งนี้มันอาจจะกลายเป็นความรู้ที่ล้าหลังแล้วก็ได้เราไม่มีทางรู้เลยแต่ทุกครั้งที่เราเรียนรู้ท่านกำลังเติบโต mentality mindset ของท่านกำลังพัฒนามากขึ้นและมันก็คือหนึ่งในการออกจากกรอบของตัวเองนั่นเองจงเป็นนักเรียนรู้ครับต่อไปจะเป็นกฎข้อสุดท้ายที่ผมนำมาให้นะครับหากให้ผมพูดถึงกฎที่ลึกซึ้งที่สุดผมจะพูดถึงกฎข้อนี้ If you want to make a big challenge choose virtue หากท่านจะกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่จงเป็นผู้มีคุณธรรมครับคำว่าคุณธรรมเป็นอีกคำหนึ่งที่ลึกซึ้งมากและในตำรานี้ก็พูดเป็นสิ่งแรกการประเมินศึกสิ่งแรกที่จะวัดความสำเร็จของกองทัพนั้นได้คือคุณธรรมในกองทัพคำว่าคุณธรรมครับหากให้ผมเป็นนิยามแบบตายตัวเลยอาจจะทำไม่ได้แต่ให้ผมพูดง่ายๆก็คือคุณธรรมคือความดีท่ามกลางความมืดมิดจะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับคนที่มีคุณธรรมจะเลือกกระทำสิ่งที่ถูกต้องแม้จะมีอิทธิพลด้านมืดเข้ามาอยู่รอบตัวก็ตามแต่เขาก็จะตัดสินใจทำในสิ่งที่มันถูกต้องเสมอคำว่าคุณธรรมจึงเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งครับหากให้ผมเลือกค่านิยม3 คำมาไว้ในชีวิตตัวเองคำว่าคุณธรรมจะเป็นหนึ่งในนั้นนี่คือเหตุผลครับคำนี้ถึงมีความลึกซึ้งนั่นเองคนที่มีคุณธรรมต่อตัวเองเขาจะเป็นคนซื่อสัตย์เขาจะมีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตเขาจะมุ่งหาความสำเร็จในชีวิตของตัวเองคนที่มีคุณธรรมต่อผู้อื่นเขาจะเป็นคนเห็นอกเห็นใจรับฟังเข้าใจปัญหาและพร้อมจะเป็น giver หรือเป็นผู้ให้ต่อผู้อื่นนี่แหละครับโลกของเราต้องการคนมีคุณธรรมครับหากใครก็ตามประสบความสำเร็จแต่ไร้ซึ่งคุณธรรมความสำเร็จนั้นก็จะถูกทำลายได้อย่างราบคาบและง่ายดายกว่าที่คนคนนั้นคิดและความสำเร็จนั้นจะกลับมาทิ่มแทงเขามากกว่าเดิมด้วยซ้ำและไม่แน่ว่าความสำเร็จนั้นอาจจะน่ากลัวกว่าความล้มเหลวด้วยซ้ำเพราะเขาไม่มีคุณธรรมแต่ใครก็ตามที่มีคุณธรรมอีกไม่นานเมื่อคนคนนั้นประสบความสำเร็จความสำเร็จนั้นจะเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือเขาโชคชะตาก็จะนำพาเขาไปเจอแต่สิ่งที่ดีงามคนที่มีคุณธรรมจะได้รับรางวัลตอบแทนจากโลกใบนี้เสมอนี่คือเหตุผลครับหากอยากกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่จงฝักใฝ่ในคุณธรรมนี่คือกฎข้อสุดท้ายที่ผมนำมาให้จากตำราพิชัยสงครามนะครับหากทุกท่านฟังมาตั้งแต่แรกผมเชื่อว่าเราจะรับรู้ได้ถึงความลึกซึ้งของตำราที่เก่าแก่มากที่สุดอันหนึ่งของโลกหากท่านฟังมาถึงตรงนี้ท่านอาจจะรับรู้ได้ว่าเพราะอะไรหนังสือเล่มนี้ถึงยังถูกนำมาปรับใช้จนถึงทุกวันนี้หากเรานำไปใช้ในทางที่ผิดก็ได้ครับแต่เราจะเอาไปใช้ในทางที่ถูกมันก็มีประโยชน์มหาศาลเช่นกันอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปใช้ในทางไหนมีดย่อมมีโทษมีประโยชน์รถยานพาหนะก็ย่อมมีทั้งโทษแล้วก็มีประโยชน์อยู่ที่ว่าคนคนนั้นมีคุณธรรมหรือไม่ครับ
และถ้าหากทุกท่านฟังมาถึงนี้ก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันหากทุกท่านอยากเรียนรู้ตำรานี้แบบลึกซึ้งจริงๆนะครับผมเองก็ได้ทำไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์แล้วเลิร์นเนอร์หลายท่านให้การตอบรับดีมากและผมเชื่อว่าทุกท่านเอาไปใช้ในทางที่ถูกต้องแน่นอนและถ้าหากฟังมาถึงนี้ขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันหากทุกท่านอยากซื้อหนังสือตำราวิชาสงครามครับทุกท่านสามารถซื้อได้จาก The Library Shop ครับเพราะทุกครั้งที่ท่านเรียนรู้ท่านกำลังยกระดับ mentality ของตัวเองในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ